จ้ะป้าฉันกำลังขึ้นไปจ้ะถ้าป้าต้องไปตลาดก่อนป้าไปได้เลยนะจ้ะจ้ะป้าฉันกำลังขึ้นไปเบลไม่หลับใช่ไหมงั้นถ้าป้าจะไปตลาดก่อนก็ไปได้เลยนะ